เราขออาสาทำหน้าที่ส่งต่อความดีเดินหน้าขยายพื้นที่สีขาวเพื่อเปลี่ยนโลกทั้งใบไปสู่ความดีงามมาร่วมเดินบนเส้นทางสีขาวกับเรา White Channel สถานีความดี 24 ชั่วโมงBismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa shalli wa sallim ala syarafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ขอความสันติสุขความเมตตาและความจำเริญจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านนะครับกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการสถานีดาวะห์ในทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8:10 นาทีโดยประมาณนะครับจนกระทั่งถึงเวลาประมาณ 9:10 นาทีนะครับกับรายการสถานีดาวะห์ซึ่งวันนี้เนี่ยทางด้านคุณอับดุลฟัตตาห์ยิดนารดินเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมาร่วมออกรายการกับเราได้นะฮะเนื่องจากติดภารกิจคือต้องไปเป็นทหารนะฮะก็ในวันนี้ก็มีผมที่จะมาพูดคุยหรือว่านำเสนอเนื้อหาต่างๆที่เราได้ค้างกันไว้เกี่ยวกับการดาวะห์ต่างๆนะฮะเราได้พูดคุยนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านเราได้พูดคุยเกี่ยวกับการดาวะห์ในรูปแบบต่างๆที่มีความหลากหลายมากสิ่งที่เราได้นำเสนอจบไปแล้วนั่นก็คือเกี่ยวกับการดาวะห์ด้วยกับฮิกมะห์ผมจะขอไล่เรียงอีกสักนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการดาวะห์ที่ถือว่าเป็นมันฮัจเป็นหลักสูตรที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสั่งใช้ให้ผู้ศรัทธาต่อพระองค์เนี่ยเรียกร้องเชิญชวนผู้อื่นเนี่ยไปสู่หนทางของอัลลอฮ์โดยที่อัลลอฮ์ได้บอกว่าคือหลักสูตรทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเราใช้ทั้งหมด6หลักสูตรด้วยกันโดยอาศัยจาก2อายะห์นะฮะเราจะขอทวนนิดนึงนะครับโดยอายะห์แรกเนี่ยเราถือว่าเป็นหลักสูตรกลุ่มหลักสูตรที่เราจะใช้กับใครบ้างเราจะใช้กับบุคคลที่เป็นมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมซึ่งมีทั้งหมดเนี่ย3หลักสูตรอันได้แก่อุดอุอิลาซาบีลิร็อบบิกะบิลฮิกมะห์วัลเมาอิซะตินฮะซะนะฮ์วะจาดิลฮุมบิลลติฮิยะอัห์ซันจงเรียกร้องเชิญชวนผู้คนเนี่ยไปสู่หนทางของอัลเลาะห์ด้วยกับอะไรประการแรกด้วยกับฮิกมะห์ประการที่2ด้วยกับเมาอิซะฮ์ฮะซะนะฮ์ตักเตือนด้วยดีและประการที่3ด้วยกับการโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าเราก็ได้นำเสนอจบไปแล้วในหลักสูตรแรกก็คือการดาวะห์ด้วยกับฮิกมะห์นะฮะซึ่งเป็นคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรากำลังเข้าอยู่ในส่วนที่2ก็คือเมาอิซะฮ์ฮะซะนะฮ์การตักเตือนด้วยดีเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีนะฮะนี่เราจะให้ภาพรวมให้พี่น้องที่กำลังชมรายการหรืออาจจะเพิ่งมาชมรายการเนี่ยได้รับทราบในภาพรวมนะฮะในส่วนที่2เนี่ยเมาอิซะฮ์ฮะซะนะฮ์ส่วนที่3ก็คือการโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าตรงนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญเช่นกันอินชาอัลลอฮ์หลังจากจบมันฮัจของการตักเตือนด้วยดีแล้วเนี่ยเราจะมาเข้ามาดูว่าเนื้อหาในการโต้เถียงด้วยกับสิ่งที่ดีกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองเนี่ยมีการใช้การโต้เถียงการตอบโต้กับบุคคลที่ไม่ใช่เป็นมุสลิมหรือเปล่าในการที่จะเรียกร้องเชิญชวนเขาไปสู่ทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะนั่นคือในกลุ่ม3หลักสูตรแรกนะฮะส่วนอีก3ส่วนก็อาศัยอายะห์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่าฮุวัลลซีในซูเราะห์จุมอะห์นะฮะฮุวัลลซีบะอะซะฟิลอุมมียีนรอซูลัมมินฮุมยัตลูอะลัยฮิมอายาติฮิวะยุซักกีฮิมวะยุอัลลิมุฮุมุลกิตาบะวัลฮิกมะห์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพระองค์คือผู้ที่แต่งตั้งรอซูลมาในหมู่คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้มินฮุมยัตลูอะลัยฮิมโดยที่รอซูลเนี่ยมีหน้าที่อ่านอัลกุรอานให้กับพวกเขาได้รับฟังหมายถึงว่าหลักสูตรที่4ที่เราจะอินชาอัลลอฮ์เราจะนำเสนอในสัปดาห์ต่อๆไปนี่ก็คือการอ่านกุรอานพร้อมกับตะดับบุรในความหมายยัตลูอะลัยฮิมอายาติฮิอ่านอัลกุรอานหรือว่าองค์การต่างๆของอัลเลาะห์ในอัลกุรอานเนี่ยพร้อมกับตะดับบุรในความหมายถือว่าเป็นหลักสูตรหนึ่งในการดาวะห์ก็เป็นส่วนหนึ่งในการตัรบียะห์อบรมขัดเกลาเช่นกันยัตลูอะลัยฮิมอายาติฮิวะยุซักกีฮิมและประการที่5อยู่ในกลุ่มที่2นะฮะนั่นคือการตัซกียะห์หรือว่าการตัรบียะห์บุคคลที่ตอบรับการเชิญชวนแล้วและประการสุดท้ายวะยุอัลลิมุฮุมุลกิตาบะวัลฮิกมะห์และสอนพวกเขาเนี่ยให้รู้ซึ่งอัลกุรอานอัลกิตาบวัลฮิกมะห์และให้รู้จากซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือการสอนเรียนรู้กุรอานแล้วก็ซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งหลักสูตร3อันหลังนี้เนี่ยตั้งแต่การอ่านอัลกุรอานพร้อมกับตะดับบุรการตัซกียะห์หรือว่าตัรบียะห์แล้วก็การสอนกุรอานแล้วก็ซุนนะห์เนี่ย
3ส่วนนี้ถือว่าเป็นหลักสูตรเฉพาะสำหรับคนที่ตอบรับการเชิญชวนแล้วเท่านั้นหมายถึงคนที่เขายังไม่ตอบรับการเชิญชวนเนี่ยเราจะไม่ใช้3ตรงนี้คนที่ยังไม่เป็นมุสลิมเนี่ยเรายังไม่อ่านกุรอานให้เขาฟังเขายังไม่ยอมรับในตัวกุรอานคนที่ยังไม่ใช่มุสลิมหรือคนยังไม่ตอบรับการดะอวะห์เนี่ยเราจะไปขัดเกลาเขาเนี่ยยังไม่ได้เพราะเขายังไม่ตอบรับหรือเราจะไปสอนเนื้อหาที่อยู่ในอัลกุรอานแล้วก็สุนนะท่านนบีเนี่ยโดยตรงเนี่ยไม่ได้นะฮะดังนั้นใน3ส่วนนี้อินชาอัลลอฮ์เราจะค่อยๆทยอยนำเสนอเรากลับมานะฮะเมื่อกี้3กลุ่มสุดท้ายนะฮะเรากลับมาที่3กลุ่มแรกนั่นคือการดะอวะห์ด้วยกับฮิกมะห์เรามาอยู่ที่อันที่2ก็คือเมาอิซะฮ์ฮะซะนะห์ซึ่งเมาอิซะฮ์ฮะซะนะห์เนี่ยที่เราได้พูดคุยกันไปแล้วถึงความสำคัญของการใช้หลักสูตรนี้เมาอิซะฮ์ฮะซะนะห์เนี่ยมีความสำคัญมากเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ถูกกำชับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ใช้วิธีการนี้ในการเชิญชวนผู้คนวะซักกิรฟะอินนัซซิกรอตันฟะอุลมุอ์มินีนจงตักเตือนฟะอินนัซซิกรอเพราะการตักเตือนนั้นจะยังประโยชน์กับบรรดาผู้ศรัทธาอีกอายะหนึ่งวะซักกิรอินนามาอันตะมุซักกิรอัลลอฮ์สั่งให้ท่านนบีเนี่ยเป็นผู้ตักเตือนจงตักเตือนแท้จริงท่านเนี่ยไม่ได้เป็นใครนอกจากผู้ตักเตือนอินนามาอันตะมุซักกิรนะฮะลัสตะอะลัยฮิมบิมุซัยติรท่านไม่ได้เป็นผู้ไปบังคับใครให้มายอมรับยอมจำนนต่อศาสนาของอัลลอฮ์แล้วก็การตักเตือนยังสามารถใช้ได้คือในตัวกุรอานเองก็ถูกขนานนามว่าเป็นคัมภีร์แห่งการตักเตือนนะฮะหรือว่าเราสามารถใช้ได้กับบุตรหลานของเราคนที่อาวุโสน้อยกว่าเราอย่างที่ลุกมานได้ใช้วะฮุวะยะอิซุฮูวะอิซกอละลุกมานูลิบนีฮิวะฮุวะยะอิซุฮูจงรำลึกขณะที่ลุกมานได้กล่าวแก่ลูกของเขากล่าวในลักษณะไหนวะฮุวะยะอิซุตักเตือนลูกเมาอิซะฮ์ฮะซะนะห์เนี่ยลุกมานใช้กับลูกแสดงว่าหลักสูตรในการตักเตือนนี้เนี่ยสามารถใช้กับบุคคลได้ทั้งหมดเลยทุกเพศแล้วก็ทุกวัยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังได้พูดคุยถึงลักษณะการตักเตือนด้วยดีมีลักษณะอะไรบ้างจะมาขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะฮะการตักเตือนด้วยดีเนี่ยต้องมีองค์ประกอบมีทั้งหมดที่เรานำเสนอไปประมาณ6ประการนะฮะ1การตักเตือนด้วยดีเนี่ยต้องมีความอ่อนโยนในการตักเตือนมีเจตนาที่จะให้ความดีงามเนี่ยเกิดขึ้นกับคนที่ถูกตักเตือนตรงนี้เนี่ยเป็นสำนวนในอัลกุรอานเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยนะฮะอัลลอฮ์ได้บอกว่ายาอายุฮัลลซีนอามานูฮัลอดุลลุกุมอาลาติจารตินตุนจีกุมมินอาซาบินอาลีมเอาไหมล่ะข้าจะชี้ให้พวกท่านเนี่ยรับทราบถึงสิ่งหนึ่งอดุลลุกุมตุนจีกุมมินอาซาบินอาลีมที่ทำให้พวกท่านพ้นจากการลงโทษของอัลลอฮ์ตุมินูนบิลลาฮิวะรอซูลิฮิวะตุจาฮิดูนฟีซะบีลิลลาฮิบิอัมวาลิกุมอันฟุซิกุมซาลิกุมค็อยรุลละกุมอัลลอฮ์ได้บอกศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อรอซูลแล้วก็ต่อสู้ในหนทางของเราด้วยทรัพย์สินแล้วก็ด้วยชีวิตเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าซาลิกุมค็อยรุลละกุมดังกล่าวนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับพวกท่านตรงนี้เนี่ยแสดงว่าเป็นวิธีการตักเตือนด้วยดีอัลลอฮ์จะตักเตือนด้วยดีจะนำเสนอสิ่งที่ดีๆเนี่ยผลประโยชน์ไม่ได้เกิดกับตัวของพระองค์เองผลประโยชน์เกิดกับคนที่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นลักษณะหนึ่งในการตักเตือนด้วยดีเนี่ยคือมีความอ่อนโยนหนึ่งในความอ่อนโยนเนี่ยก็คือการให้กลุ่มเป้าหมายเขารับรู้ว่าผลประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยคือตัวเขาเองไม่ใช่คนที่ตักเตือนถ้าคนที่ตักเตือนจะได้รับผลประโยชน์อันนี้อาจจะมีผลประโยชน์อื่นแอบแฝงนะฮะเราก็ต้องเรียนแบบที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยใช้เป็นวิธีในการตักเตือนท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านนบีเองกับเวลาบอกกับมุอาซอิบนุญะบัลยามุอาซอินนีละอุฮิบบุกะวัลลอฮิอินนีละอุฮิบบุกะแท้จริงขอสาบานต่ออัลเลาะห์ว่าฉันเนี่ยรักท่านบอกแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็จึงบอกเนื้อหาในการตักเตือนตรงนั้นนะฮะดังนั้นลักษณะประการแรกก็คือความอ่อนโยนนอกจากนั้นแล้วเราคุณสมบัติของการตักเตือนด้วยดีหรือองค์ประกอบของการตักเตือนด้วยดีเนี่ยยังต้องดูความแตกต่างของแต่ละบุคคลด้วยบางคนเราอาจจะพูดแบบนี้เพราะเขาเป็นกลุ่มนักศึกษาอีกกลุ่มหนึ่งเขาเป็นชาวบ้านเราพูดอีกแบบหนึ่งคนมีอาชีพขับรถแท็กซี่เนี่ยพูดแบบหนึ่งคนมีอาชีพเป็นชาวนาพูดอีกแบบหนึ่งคนมีอาชีพเป็นวิศวะเราพูดอีกแบบหนึ่งในการด่าวะเนี่ยต้องมีความหลากหลายเราดูกลุ่มเป้าหมายว่าเรากำลังจะพูดกำลังสนทนากับใครจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องของมันไม่ใช่เฉพาะในการด่าวะเท่านั้นหลักการพูดเนี่ยเขาต้องมีการวิเคราะห์ด้วยกลุ่มเป้าหมายที่เขาจะฟังผู้ฟังเนี่ยคือใครจะให้การพูดประสบความสำเร็จต้องดูผู้ฟังด้วยประการที่3ลักษณะการตักเตือนด้วยดีก็คือดูเวลาที่มีความเหมาะสม
นะฮะทั้งเวลาที่เราใช้เวลาในการพูดหรือระยะเวลาช่วงเวลาที่เราจะเข้าไปพูดถ้าเขากำลังพูดในเรื่องที่เป็นปัญหาส่วนตัวของเขาอยู่หรือกำลังพูดเรื่องอื่นอยู่ก็ไม่สมควรที่เราจะเข้าไปแล้วก็ไปพูดตรงนั้นเลยถือว่าไม่มีฮิกมะห์ในการเชิญชวนผู้คนหรือว่าไม่มีฮิกมะห์ในการตักเตือนได้ดีนะฮะแล้วก็ประการที่4ก็คือรูปแบบในการตักเตือนรูปแบบในการตักเตือนเนี่ยก็ต้องให้มีความหลากหลายทั้งในตัวของเนื้อหาและวิธีการนำเสนอเนี่ยก็ต้องมีความหลากหลายเช่นกันนะฮะและนี่ก็จะเป็นการทบทวนในสิ่งเนื้อหาเรายังจะไม่เข้าเนื้อหาในของวันนี้นะครับประการที่5เรื่องที่เราตักเตือนเนี่ยต้องเป็นเรื่องจริงด้วยแล้วก็ประการที่6สิ่งที่เราตักเตือนเนี่ยสมควรที่จะมาจากความยำเกรงของเราเนี่ยต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อให้คำตักเตือนนั้นเนี่ยมีประโยชน์กับผู้ที่ได้รับการตักเตือนมากที่สุดนั่นก็คือลักษณะบางประการนะฮะแล้วเราก็ได้นำเสนอไปเช่นกันถึงเป้าหมายในการตักเตือนซึ่งอาจจะมีมากกว่านี้เรานำเสนอไป9ประการนะฮะให้มีเป้าหมายที่เราตักเตือนด้วยดีเนี่ยเราต้องการที่จะให้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ1คือตักเตือนด้วยดีให้เขาเห็นถึงอะไรเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์2คือเห็นถึงให้เกิดความละอายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดความกลัวประการที่4ให้เกิดความรักต่ออัลเลาะห์ให้มีความหวังให้เกิดความสมถะต่อดุนยาแล้วก็เข้าใจว่าชีวิตในดุนยาเนี่ยมันสั้นเหลือเกินแล้วก็ให้เกิดการตออัตหรือว่าภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสุดท้ายเนี่ยให้รู้ว่าอิสลามเนี่ยมีเกียรติมุสลิมก็มีเกียรตินะฮะนั่นคือทั้งหมดเกี่ยวกับเป้าหมาย9ประการและเราก็ได้เข้ามาสู่ชนิดต่างๆของการตักเตือนซึ่งมีทั้งหมด3ชนิดนะฮะในการตักเตือนด้วยดีเนี่ยอาจจะมีมากกว่านี้แต่3ประเภทนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นจุดเด่นหรือว่าเป็นส่วนใหญ่ที่เราสามารถเรียกได้ว่าเป็นประเภทต่างๆของการตักเตือนนั่นคือประการแรกเราเรียกว่าอัตตรกีบวัตตรฮีบหรือเรียกว่าการกระตุ้นและการสำทับก็เป็นการตักเตือนเช่นกันนะฮะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเมื่อเราพูดถึงการตักเตือนด้วยดีมันก็จะมีลักษณะนี้มีการกระตุ้นให้ทำความดีสำทับไม่ให้ทำความชั่วนะฮะแล้วก็ประการที่2เรายังไม่ได้เข้านะฮะเกี่ยวกับอันกอซอสหรือว่าการเล่าเรื่องเนี่ยก็ถือว่าเป็นการตักเตือนชนิดหนึ่งซึ่งในเนื้อหารายละเอียดแล้วเนี่ยสำหรับการเล่าเรื่องเนี่ยมันมีจุดเด่นเนี่ยที่แตกต่างจากการตักเตือนทั่วไปยังไงการเล่าเรื่องมันเป็นการตักเตือนโดยทางอ้อมซึ่งในอัลกุรอานเนี่ยมีเยอะแยะมากมายสำนวนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล่าถึงประวัติของนบีท่านต่างๆนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามนบีนูห์นบีฮูดนบีซอลิห์นบีลูตนบีอิบรอฮีมนบีมูซานบีอีซานบีมุฮัมมัดเองเหล่านี้ล้วนเป็นถามว่าทำไมอัลลอฮ์เอาเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมากล่าวเอาไว้ให้มุสลิมเนี่ยมีความรู้อย่างเดียวหรือเปล่ารู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อย่างเดียวหรือเปล่าเปล่าเพราะถ้าหากอัลลอฮ์ต้องการที่จะให้เรารู้ประวัติศาสตร์เนี่ยอัลลอฮ์ลงรายละเอียดมาเยอะแล้วแต่พอไปดูในอัลกุรอานเนี่ยปรากฏว่าอัลลอฮ์ได้เล่าเพียงบางส่วนของชีวิตบรรดาท่านนบีซึ่งส่วนต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่มีบทเรียนสำหรับผู้ศรัทธาในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยจะนำเอามาปฏิบัติแต่เวลาเราอ่านอัลกุรอานแบบนี้หรือเราได้รับฟังเรื่องราวต่างๆของท่านนบีเนี่ยคนที่ถูกตักเตือนเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกว่าถูกตำหนิเพราะอะไรเพราะตัวละครที่อยู่ในเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะฮะตัวละครที่อยู่ในเรื่องเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องกับเราเลยแต่พอเราดูบุคคลเหล่านี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าคนแบบนี้เขาทำแบบนี้นะเขาได้ผลลัพธ์แบบนี้อัลลอฮ์ลงโทษเขาแบบนี้อันเนื่องจากการไม่เชื่อฟังอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์อันเนื่องจากอัลลอฮ์ให้ทรัพย์สินอย่างเช่นกอรูนเนี่ยอัลลอฮ์ให้ทรัพย์สินเขามากแต่เขาไม่ได้นำสู่การขอบคุณต่ออัลลอฮ์ดังนั้นเนี่ยอัลลอฮ์สูบธรณีเข้าไปเลยนะฮะส่วนกลุ่มชนของนบีมูซาคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีทรัพย์สินมากมายแต่เขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์บั้นปลายของเขาเนี่ยก็คือได้รับชัยชนะจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟิรเอาน์เป็นยังไงหลังต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้เราเห็นภาพว่าบุคคลเหล่านี้มันเป็นสุนนะตุลลอฮ์เป็นธรรมชาติของอัลลอฮ์ที่ให้ดำเนินแบบนี้เนี่ยบุคคลในอดีตเขาดำเนินแบบไหนบั้นปลายเขาเป็นแบบไหนเนี่ยเราในปัจจุบันเนี่ยดำเนินแบบเขาจะเป็นแบบดีหรือแบบไม่ดีเนี่ยบั้นปลายของเราเนี่ยก็เป็นเหมือนกับบุคคลในอดีตเช่นกันนะฮะนั่นคือจุดเด่นของการเล่าเรื่องแล้วคนที่ฟังเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะไม่รู้สึกว่าตนเองเนี่ยถูกกระทบกระทั่งแต่อย่างใดนะฮะและประการที่3ที่เกี่ยวกับการตักเตือนด้วยดีก็คือดอรบุลอัมซาลตรงนี้ก็มีความสำคัญคือการยกตัวอย่างเปรียบเทียบซึ่งการยกตัวอย่างเปรียบเทียบตรงนี้เนี่ยในสำนวนอัลกุรอานเองก็มีหลายจุดหลายตำแหน่งอย่างที่อัลกุรอานอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกไว้เนี่ยอินชาอัลลอฮ์เราน่าจะมีโอกาสในการที่จะนำเอาบางส่วนของอัลกุรอานเนี่ยอัลลอฮ์ยกตัวอย่างอะไรเอาไว้แล้วมันมีประโยชน์อะไรกับเรา
แสดงว่าการยกตัวอย่างเปรียบเทียบโดยเฉพาะสิ่งที่ปรากฏในอัลกุรอานหรือสุนนะของท่านนบีเนี่ยเรามาพิจารณามันมีความลึกซึ้งมากหรือเราจะสามารถยกตัวอย่างเปรียบเทียบที่เราคิดเองเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับก็อินชาอัลลอฮ์ในสัปดาห์ต่อๆไปเนี่ยเราน่าจะมีโอกาสในการนำเสนอเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ในเบรกนี้เนี่ยก็เวลาก็คิดว่าน่าจะพอดีแล้วกับการทบทวนเนื้อหาต่างๆที่เราได้เคยนำเสนอมานะครับจนกระทั่งถึงการอัตตะรกีบวัตตะรฮีบหรือว่าการกระตุ้นและการสำทับซึ่งเราได้พูดไปแล้วนะฮะเกี่ยวกับการกระตุ้นเนี่ยว่ามีลักษณะองค์ประกอบอย่างไรบ้างอินชาอัลลอฮ์ในเบรกหน้าคุณฮัมซะห์ก็จะมาร่วมพูดคุยกับเราเช่นกันนะครับในส่วนที่เหลือนั่นคือการสำทับเนี่ยมีลักษณะอย่างไรบ้างเนี่ยอินชาอัลลอฮ์เรามาพบกันในเบรกหน้าครับWhite Channel สถานีความดี 24 ชั่วโมง